สวัสดีครับคลิปนี้เราจะสร้าง Dependent Drop Down หรือว่า Drop Down 2 ชั้นโดยใช้ Power Query กันเรามีข้อมูลอยู่3คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ Category Item แล้วก็ Brand เราต้องการสร้าง Drop Down ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับโดยเราเลือก Category เป็น Beverage เสร็จแล้วก็จะมี list item ขึ้นมาซึ่งจะขึ้นเฉพาะตัว beverage เท่านั้นสมมุติว่าเราเลือก Coffee ตัวแบรนด์ก็จะมีชื่อแบรนด์เฉพาะที่เป็น Coffee เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราเลือกสินค้าที่อยู่นอก Category หรือว่าข้อมูลมันไม่สัมพันธ์กันอย่างเช่นผมเลือกเป็นโซดามันก็จะเกิดตรงนี้นะครับแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นสีแดงว่าเราเลือกผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการทำโดยใช้ Power Query นั้นจะทำอย่างไรครับสิ่งที่เราจะต้องทำใน Power Query นะครับก็คือเราจะต้องสร้างตาราง3ตารางขึ้นมาเพื่อใช้ reference สำหรับ drop down แต่ละชั้นก็คือตารางที่1ของ drop down ชั้นที่1ตารางที่2สำหรับ drop down ชั้นที่2แล้วก็ตารางที่3ตารางนี้นะครับสำหรับ drop down ชั้นที่3 Drop down ชั้นที่1นะครับในส่วนตรงนี้ข้อมูลจะมาจากคอลัมน์ Category ตรงนี้นะครับโดยที่จะดึงตัวซ้ำออกก็ดังนั้นก็จะมีอยู่แค่3รายการมี Electronic มี Coating แล้วก็มี Beverage นะครับส่วน Drop down ชั้นที่2ครับมาจากตรงนี้นะครับส่วนนี้จะมาจากความสัมพันธ์ของ Category แล้วก็ Item โดยที่ส่วนไอเทมนั้นน่ะเราจะดึงมาค่าเดียวอย่างเช่นก้อนนี้มีรีพีทกันอยู่3บรรทัดเราก็จะเอามาแค่บรรทัดเดียวเป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้นะฮะตัว list ชั้นที่3ก็เช่นเดียวกันครับก็คือก้อนนี้จะเป็นความสัมพันธ์ของไอเทมแล้วก็แบรนด์เมื่อเราได้3ตารางนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา3ตารางนี้ก็คือ list 1 list 2แล้วก็ list 3มาต่อตารางกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน Power Query เราจะทำยังไงได้นะครับเรานำข้อมูลเข้าไปใน Power Query นะครับโหลดข้อมูลเข้าไปก่อนโดยที่คลิกที่พื้นที่ตารางตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ From Table ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องสร้างตารางอ้างอิงสำหรับ Drop Down ชั้นที่1ก่อน โดยคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ Category ตรงนี้ โดยเราจะเอาเฉพาะค่าที่ไม่ซ้ำออกมานะครับวิธีทำนะฮะเราเลือกที่คอลัมน์นี้ก่อนนะฮะกดที่คอลัมน์นี้นะครับแล้วไปที่ Home แล้วก็ Group by มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมา Group by นะครับสังเกตว่าเราจะ Group by โดยใช้คอลัมน์ Category นะครับส่วนคอลัมน์ Name แล้วก็ Operation ตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไรครับปล่อยมันไว้เดี๋ยวเราจะไปลบมันออกทีหลังนะฮะจากหน้านี้กดโอเคได้เลยตอนนี้เราได้3คอลัมน์ตามที่ต้องการแล้วนะครับถัดมาเราจะสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งขึ้นมานะครับโดยไปที่ add column แล้วก็ custom column นะครับคอลัมน์ใหม่ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า from นะครับแล้วก็ผมใส่ข้อมูลในคอลัมน์นี้ว่าเป็น start นะฮะอย่าลืมเครื่องหมายฟันหนูครอบไว้ด้วยนะครับกดโอเคทีนี้คอลัมน์นี้ category นะครับผมเปลี่ยนเป็น to นะครับจากนั้นผมขอเรียงคอลัมน์นะครับโดยผมจะเลือกเอาฟอร์มกดฟอร์มไว้นะครับแล้วก็กด Ctrl แล้วก็มาเลือก to นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก remove other column นะครับอ่า ตอนนี้ drop down ขั้นที่1เราได้เรียบร้อยแล้วผมขอเปลี่ยนชื่อ table ตรงนี้นะครับผมไปที่ table ตรงนี้นะครับผมกด F2 นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อผมตั้งชื่อเป็น level 1นะครับกด enter เราได้ level 1เรียบร้อยแล้วถัดมานะครับเราจะ
สร้างตารางสำหรับ drop down ขั้นที่2นะครับเรามาที่ level ตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วมันจะมี duplicate and reference ขึ้นมาตรงนี้นะฮะอธิบายนิดนึงนะครับความแตกต่างของ duplicate แล้วก็ reference การ duplicate ก็คือการ copy ตัว query นั้นออกมาทั้งก้อนเลยนะครับซึ่งผลมันก็คือ apply step ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะออกมาทั้งพวงเลยนะฮะมันจะทำให้ query ใหม่และ query เก่าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันเกิดขึ้นพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถแก้ query ใด query หนึ่งได้โดยที่ไม่มีผลกระทบกับอีก query หนึ่งนะครับอันนี้เป็นกรณีของ duplicate แต่กรณีของ reference ก็คือเราจะอ้างอิง query ใหม่โดยใช้ query เดิมนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าเราแก้อะไรใดๆที่ query เดิมมันจะมีผลที่ query ใหม่ด้วยนะครับดังนั้นกรณีนี้เราต้องเลือกเป็น duplicate นะครับกด duplicate ได้เลยแล้วก็ผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้กด F2 นะครับผมตั้งชื่อเป็น level 2นะครับทีนี้เราได้มาแล้วสเต็ปก่อนหน้านี้ทั้งก้อนตรงนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะขั้นแรกขั้นเดียวก็คือ source ตรงนี้ส่วนขั้นที่เหลือตั้งแต่ group low จนถึงตรงจบตรงนี้เราจะไม่เอาจะลบทิ้งให้หมดนะฮะเรามาที่สเต็ป group low แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ delete until end ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เราได้ตารางเดิมขึ้นมาแล้ว Level 2เราต้องการคอลัมน์ Category แล้วก็ Item นะครับกดที่ Category แล้วก็ Control ปุ่ม Control ค้างไว้เลือกคอลัมน์ Item นะครับทำเหมือนเดิมครับไปที่ Home แล้วก็ Group by ทีนี้ตอนนี้มันจะโชว์ขึ้นมาว่าเรากรุ๊ปโดยใช้2คอลัมน์นะครับเช่นเดิมครับตรงนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรมันเดี๋ยวเราจะลบทิ้งนะครับจากตรงนี้กดโอเคได้เลยแล้วก็เราเลือกตรงนี้นะครับ Category เราเปลี่ยนเป็น From นะครับแล้วก็ Item เปลี่ยนเป็น To จากนั้นคอลัมน์สุดท้ายเราไม่ใช้แล้วคลิกขวาแล้วก็ Remove ทิ้งได้เลยสเต็ป2เรียบร้อยแล้วนะครับสเต็ป3นะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับเรา Duplicate จากสเต็ป2นะครับกด Duplicate ออกมาแล้วก็ลบนะฮะทิ้งนะฮะตัว apply step ลบทิ้งให้หมดให้เหลือแต่ source สเต็ปแรกสเต็ปเดียวนะครับแล้วก็เราจะใช้ item แล้วก็ brand นะครับกด control ค้างไว้เลือก item แล้วก็ brand ไปที่ group by ตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคเปลี่ยน item เป็น from แล้วก็เปลี่ยน brand เป็น to จากนั้นลบคอลัมน์ที่ชื่อ count ออกคลิกขวากด remove นะครับเปลี่ยนชื่อ level 2ตรงนี้ครับคลิกขวากด rename ตรงนี้นะครับหรือว่าจะกด F2 ก็ได้นะครับเราจะตั้งชื่อเป็น level 3เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลทั้ง3 level มาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะเอา3ตารางนี้มาต่อกันนะครับ คำสั่งที่ใช้คือ append query ให้เราไปเลือกที่ level 1ตรงนี้นะครับไปที่ home แล้วก็ append query ตรงนี้กดลูกศรลงมาเลือกเป็น as new นะฮะเพราะว่าเรารวมตารางแล้วเราต้องการให้เกิด query ใหม่ขึ้นมานะฮะตอนนี้มี pop up ขึ้นมาตรงนี้ให้เลือกเป็น three or more table ตารางนี้มันก็จะโชว์บอกว่าเรามี query ชื่ออะไรบ้าง แล้วเราต้องการเรียงลำดับมันยังไงตรงนี้นะครับเราเลือกทีละอันอันนี้ level 1มาแล้วเราต้องการ level 2กด add แล้วก็3กด add นะฮะเรียบร้อยตรงนี้กดโอเคได้เลย
ข้อมูลมาแล้วนะฮะตรงนี้อันนี้คือข้อมูลของ Query 1นะฮะ level 1แล้วก็ตามด้วย level 2แล้วก็ตามด้วย level 3ข้างล่างนะครับตรงนี้ close and load ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราจะเอา Query นี้ออกมาโหลดใส่หน้านี้นะครับให้คลิกขวาที่ Query นะครับกด load to แล้วก็เลือกเป็น Table ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Worksheet ตรงนี้นะครับเลือกพื้นที่เราจะโหลดตรงนี้นะฮะกดแล้วก็กดโอเคข้อมูลมาแล้วตรงนี้เรียบร้อยนะครับทีนี้ของบางคนอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะผมขอลบตรงนี้นิดหนึ่งก่อนผมลบทิ้งก่อนของบางคนหน้านี้มันจะกลายเป็นแบบนี้นะฮะเอ่ผมโหลดไปที่ Table New Worksheet ของบางคนมันจะออกมาหน้านี้นะครับไม่ต้องตกใจถ้าอยากให้มันกลับไปอยู่ที่หน้าเดียวกันเราลบชีตนี้ออกได้เลยนะครับคลิกขวาที่ชีตนี้แล้วก็ delete มันจะถาม delete ทิ้งได้เลยก่อน delete สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งตอนนี้มันโหลดตรงนี้นะครับหลังจากเราลบแล้วมันจะกลายเป็น connect only แบบนี้นะครับผมกด delete กลายเป็น connect only แล้วนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลือกเซลล์ที่ต้องการแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ load to load to table ไปที่ worksheet ที่มีอยู่แล้วนะครับกดโอเคข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วทีนี้การทำแบบเนี้ยเวลา refresh query table มันจะความกว้างของมันนะฮะมันจะเปลี่ยนแปลงได้ผมลองเช็คนิดหนึ่งก่อนโอเคเดี๋ยวมันเปลี่ยนลอง refresh ดูนะฮะอันนี้ผมขยับความกว้างเป็นแบบนี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ refresh มันกลายเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ถ้าไม่อยากให้มันขยับแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้เรียบร้อยนะฮะให้ไปที่ table design ตรงนี้แล้วก็ property แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะครับมันจะมี adjust table width ออกนะฮะเอาตรงนี้ออกมันก็จะไม่ขยับตามแล้วตอนที่เรา refresh ข้อมูลผมขอลบคอลัมน์นี้ไม่เกี่ยวตอนนี้เราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วก็คือตารางนี้นะครับสำหรับอ้างอิงในการทำ drop down list ขั้นถัดไปเราจะสร้าง drop down list กันขึ้นมานะครับ ผมเตรียมข้อมูลสำหรับทำ drop down list นะครับผม copy คอลัมน์นี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ drop down list เราจะสร้างที่เซลล์สีส้มตรงนี้นะครับสูตรหลักที่เราจะใช้ก็คือ offset นะครับโครงสร้างสูตรก็คือจะขึ้นต้นด้วย offset ตรงนี้แล้วก็เปิดวงเล็บเซลล์แรกเงื่อนไขแรกนะครับเป็นเซลล์ reference ตรงนี้นะเซลล์ reference ว่าจะเริ่มต้นที่จุดไหนนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปในแนวดิ่งนะครับก็คือแนวขึ้นหรือลงจำนวนกี่โลแล้วก็เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาจำนวนกี่โลจากนั้นก็จะระบุความสูงของพื้นที่ที่ต้องการว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะครับตรงนี้ผมสร้างที่ตรงนี้นะครับผมใช้เท่ากับ offset แล้วก็ผมเลือกเซลล์อ้างอิงก็คือ E1 นะครับผมล็อกเซลล์ไว้กด F4 กดคอมมาเลือก row นะครับพื้นที่ที่เราต้องการไปหาก็คือพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ขอโทษทีเดี๋ยวนะครับพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือคอลัมน์ฟอร์มที่ขึ้นต้นด้วย start ทั้งหมด
นี่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น offset เราก็จะหา row โดยใช้ฟังก์ชันที่ช่วยก็คือฟังก์ชันชื่อ match นะครับเปิดวงเล็บ match ข้อมูลก็คือค่าอะไรฮะ lookup value ก็คือ start นะครับแล้วก็คอมมาพื้นที่ที่ต้องการหาคือพื้นที่ไหนนะฮะก็คือพื้นที่ตรงนี้แล้วก็คอมมาแล้วก็เอ่อแมทแบบไหนนะครับแมทกรณีนี้เราเป็น exact match กด0นะครับเพราะว่าเราต้องการค่าตรงๆคอมมาคอลัมน์จะต้องเคลื่อนไปทางไหนนะครับจากจุด e1 เมื่อกี้เราลงมาข้างล่างหา start แล้วเราต้องไปทางขวา1คอลัมน์นะครับกด1ความสูงเอาเท่าไหร่ความสูงต้องนับบรรทัดเท่ากับจำนวน start นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ count if เปิดวงเล็บ count if ที่ตารางไหนก็คือตารางนี้นะครับคอลัมน์ e ก็คือคอลัมน์ form criteria ก็คือคำว่า start นะครับเราจะนับคำว่า start ปิดวงเล็บแล้วก็ความกว้างเราเอา1คอลัมน์นะครับปิดวงเล็บ enter ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะซึ่งจะตรงกับอันนี้นะฮะข้อมูลเดียวกันตอนนี้ละได้ดรอปดาวขั้นที่1แล้วนะครับการทำดรอปดาวขั้นที่2นะครับคอนเซปต์ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับดรอปดาวขั้นที่1ก็คือใช้สูตร offset เหมือนเดิมนะฮะสมมุติว่าช่อง category เราเลือกเป็น electronic นะฮะผม copy ข้อมูลนี้มาแปะไว้ตรงนี้ก่อนเป็น value เพราะฉะนั้นเราเลือกขั้นที่1เป็นอิเล็กทรอนิกส์ดังนั้น list ของ drop down ขั้นที่2ที่จะแสดงนะครับก็คือจะต้องเป็น3รายการนี้นะครับวิธีทำนะครับผมกดเท่ากับไปที่ offset นะพิมพ์ offset ปิดวงเล็บเซลล์อ้างอิงคือ e1 กด F4 ล็อกเซลล์ไว้นะครับคอมมาบรรทัดที่จะต้องเลื่อนลงมากี่บรรทัดก็คือการแมทนะครับหาหาค่าของเซลล์ H2 นะครับก็คืออิเล็กทรอนิกส์ผมกด F4 1 2 3กด3ครั้งเพื่อล็อกเอาไว้เป็นเฉพาะคอลัมน์นะครับล็อกคอลัมน์ไว้แล้วก็คอมมาหาที่พื้นที่ไหนนะครับต้องหาที่พื้นที่นี้นะครับเลือกพื้นที่กดคอมมา match แบบ0นะครับ exact match ปิดวงเล็บของ match แล้วก็จำนวนคอลัมน์เอากี่คอลัมน์นะครับขอโทษทีไม่ใช่จำนวนคอลัมน์จะเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวากี่คอลัมน์นะครับเราจะเลื่อนไป1คอลัมน์แล้วก็ความสูงที่ต้องการก็คือต้อง count if เปิดวงเล็บนับความสูงก็คือต้อง count พื้นที่นี้นะครับพื้นที่เดิมก็คือคอลัมน์แรกโดยเขาเงื่อนไขก็คือช่อง H2 นะครับล็อกไว้นะฮะแล้วก็ปิดวงเล็บความกว้างเอา1คอลัมน์ปิดวงเล็บ Enter Smart Laptop ตรงไหมตรงเรียบร้อยลองเทสนิดหนึ่งนะฮะผมเปลี่ยนค่าจากตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น beverage พิมพ์ถูกไหม beverage AGES อ่าเปลี่ยนตามเรียบร้อยนี่อยู่ตรงนี้
สูตรถูกต้องนะครับดรอปดาวขั้นที่2เสร็จแล้วการสร้างดรอปดาวขั้นที่3นะครับสามารถ Copy ดรอปดาวชั้นที่2ได้เลยนะครับไปที่เซลล์ I5 นะครับผมกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แปะไปนะดับเบิลคลิกเข้าไปแก้สูตรนิดหนึ่งผมเลื่อนมาตรงนี้จาก H2 กลายเป็น I2 นะครับกด Enter สมมุติว่าเลือกเป็นโซดาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราจะเอาสูตรที่เราสร้างทั้งหมดตรงนี้นะครับเข้าไปแทนค่าในคอลัมน์ที่เราสร้างเตรียมไว้นะครับเพื่อให้เกิด drop down list วิธีทำนะครับเรา Copy ของ drop down list ขั้นที่1ก่อน Ctrl C ไปที่ช่อง H2 นะครับแล้วก็ Data แล้วก็เลือกเป็น Data Validation เลือกเป็น List แล้วก็ Ctrl V กดโอเคอ๋อผมว่าผมพลาดอะไรไปนิดหนึ่งนะฮะที่ Data Validation เนี่ยครับมันไม่ยอมให้อ้างอิงค่าเป็นตารางลักษณะเป็น Table นะฮะคืออะไรคือตรงนี้มันไม่สามารถอ้างอิง Append Form ตรงนี้ได้นะฮะมันต้องระบุเป็นชื่อคอลัมน์นะครับทีนี้เราต้องทำยังไงเดี๋ยวเราต้องกลับเข้าไปแก้มันคือช่อง e 2ถึง e 39นะครับดังนั้นตรงนี้นะไปที่ h 5ตรงนี้นะครับเราต้องแก้เป็น e 2ถึง e 39 e 39นะครับแล้วก็ผมล็อกเซลล์เอาไว้แล้วก็ผมขอ Copy ตัวนี้ไปแทนค่าที่อื่นด้วยก็คือตรงนี้นะฮะต้องแก้ตรงนี้เรียบร้อย from นี่เข้ามาแก้ Ctrl V แล้วก็ from ตรงนี้ Ctrl V Enter แล้วก็ผม Copy ช่อง I5 ไปใส่ไว้ใน J แล้วก็ผมเลื่อนช่องอ้างอิงตรงนี้มา I2 เรียบร้อยแล้วเอาใหม่ Copy นะฮะตรงนี้แล้วก็มาที่ช่อง H2 ไปที่ Data แล้วก็ Data Validation ไปที่ List แล้วก็ Ctrl V แปะเข้าไปเป็น Drop Down List ขั้นที่1กดโอเคอ้าวมาแล้วอ่ะถัดมาขั้นที่2ทำเหมือนกัน Copy ไปเลย Ctrl C แล้วก็ไปที่ช่อง I2 Data Validation ไปที่ List Ctrl V กดโอเคมาแล้วขั้นที่3 Ctrl C ไปที่ J2 แล้วก็ Data Validation ไปที่ List Ctrl V แปะลงไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้ drop down ทั้ง3ขั้นแล้วนะฮะขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ทีนี้เราจะมาสร้าง conditional formatting เพื่อเช็คความถูกต้องของข้อมูลของเรานะครับถามว่ามันจะเช็คอะไรยังไงได้บ้างนะครับสังเกตดูตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราเลือกไว้ถูกต้องก็คือเลือกเป็น beverage แล้วก็มี list ออกมามีโซดาเราเลือกโซดานะฮะแล้วก็มันก็ list ออกมามีเป๊ปซี่เราเลือกเป๊ปซี่แต่สมมุติว่าเราเกิดไปเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ปุ๊บสังเกตว่า เป๊ปซี่มันไม่ใช่กาแฟนะฮะลิสต์มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงเนี้ยที่เป็นแบรนด์ตรงเนี้ยมันผิดแล้วมันควรจะมีอะไรสักอย่างเตือนขึ้นมาว่าเราเลือกผิดนะครับถามว่าทำยังไงได้เรามาดู drop down list ขั้นที่2กันก่อนจะเห็นได้ว่าขั้นที่2นะครับข้อมูลในลิสต์เนี้ยกับตรงนี้นะที่เราเลือกตัวที่เราเลือกมันต้องมีข้อมูลอยู่ในนี้นะครับ
คอนเซปต์ก็คือเราจะใช้ตัว count if นะครับในการตรวจเช็คผมจะใช้ count if นะครับเปิดวงเล็บ count if นับจำนวนนี้ในเลนส์นี้นะครับโดยที่ criteria ก็คือช่องนี้ผมล็อกเซลล์ไว้นิดหนึ่งมันก็คือการนับว่ามันมีคำว่าโซดาอยู่ในนี้จำนวนกี่คำกด enter เท่ากับ1มันเจอเท่ากับ1คำนะครับแสดงว่าถูกต้องแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็คือจะเป็น0ดังนั้นเราจะบอกว่า count if แล้วถ้ามันเป็น0ให้มันแจ้งเตือนนะครับอันนี้มันเป็น false แสดงว่ามันมีข้อมูลแต่ถ้าเลือกแบบนี้ขอโทษผมกดผิดสักครู่นะอ่าสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นนี้ปุ๊บอ่ามันเป็น true แล้วแสดงว่าข้อมูลนี้มันไม่มีอยู่ในนี้แล้วนะฮะมันก็เลยกลายเป็น true เพราะฉะนั้นพอเป็น true ปุ๊บพอใส่ใน conditional formatting มันก็จะเตือนขึ้นสีขึ้นมาได้นะฮะทีนี้ผมก็มาแก้สูตรนิดนึงก็คือ i5 ตรงเนี้ยมันคือก้อนนี้นะครับดังนั้นผมจะเอาสูตรก้อนนี้ยกก้อนไปนะครับ Ctrl C แล้วก็ไปแทนค่า i5 ตรงนี้ Ctrl V Enter เราได้ conditional formatting ของ drop down ขั้นที่2แล้วนะครับการทำ conditional formatting check error ของ drop down list ขั้นที่3ก็คอนเซปต์เดียวกับขั้นที่2นะครับก็คือเราจะต้องเช็คว่าข้อมูลในช่อง J2 ตรงเนี้ยมันมีอยู่ใน list นี้หรือไม่นะครับทำเหมือนเดิมเท่ากับ count if เปิดวงเล็บนะครับข้อมูลที่จะต้องเช็คก็คือตรงนี้แล้วก็ criteria ก็คือเงื่อนไขก็คือคอลัมน์นี้ผมกดล็อกเซลล์ไว้นะครับแล้วก็เช็คว่าเท่ากับ0หรือไม่จากนั้นผมเอาข้อมูลตรงนี้นะครับก้อนนี้ไปแทนค่าในสูตรก็คือก้อนนี้ J5 Ctrl V Enter เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันยังไม่จบนะฮะเพราะว่าถ้าขั้นที่2ผิดขั้นที่3มันควรจะผิดด้วยนะครับมันควรจะแจ้งเตือนด้วยกันดังนั้นผมขอแก้สูตรเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผม Copy สูตรขั้นที่2มาก่อนนะผม Copy แล้วก็ตรงนี้ขั้นที่3นะครับผมจะใช้ OR ในการเชื่อมเปิดวงเล็บนะครับผมกด Alternate Enter ลงมาแล้วก็ผมแปะ Ctrl V ของขั้นที่2ลงไปคอมมาแล้วก็ตรงนี้ Alternate Enter ปิดวงเล็บนะฮะตอนนี้เงื่อนไขการเช็คดรอปดาวขั้นที่3ก็คือมันจะเช็คขั้นที่2ด้วยว่า Error ไหมแล้วก็เช็คขั้นที่3นะครับถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง Error นะฮะไม่ถูกต้องมันก็จะเตือนขึ้นมานะครับกด Enter ลองเช็คสูตรดูมีปัญหานิดหนึ่งอีกแล้วนะฮะกรณีที่มันยังไม่ได้เลือกข้อมูลมันขึ้นเป็น NA นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตรงนี้หน่อยโดยใส่ if error เข้าไปโดยที่ถ้ามันเป็น NA นะฮะ error เราจะให้มันเป็น0ด้วยกด0นะครับเพื่อมันจะได้แจ้งเตือนด้วยว่ามันยังไม่ได้ใส่ข้อมูล if error error 0 enter ใส่ตรงไหนผิดผมลืมตรงนี้ต้องคอมมาปิดท้ายตรงนี้ด้วย enter มาแล้วทีนี้เราก็เอาสูตรที่เราสร้างไว้เนี่ยครับไปสร้าง conditional formatting ในคอลัมน์ i และ j ตรงนี้นะครับวิธีทำเรา copy ไปเลยนะฮะเรา copy ของคอลัมน์ i ไปก่อนกด Ctrl C แล้วก็ไปที่ i2 แล้วก็ผมไป home conditional formatting
new rule ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเลือกเป็น use formula แปะลงไปนะฮะ Ctrl V เลือกรูปแบบผมเป็น fill ด้วยสีแดงแล้วก็ฟอนต์ผมเอาเป็นตัวหนาสีขาวกดโอเคกดโอเคแล้วก็ของคอลัมน์ J ผม Ctrl C เลือกตรงนี้แล้วก็ผมมาที่ J2 เลือก conditional formatting เป็น new rule ตรงนี้ use formula แปะลงไปแล้วก็ไปที่ format เลือกเป็นสีแดงแล้วก็ฟอนต์ผมเลือกเป็นตัวหนาสีขาวกดโอเคกดโอเคลองมาดูเป็น Sneaker เป็น Reebok อ่าถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นจีนมันฟ้องขึ้นมาผมเปลี่ยนกลับผมลองเปลี่ยนข้างหน้าบ้างโอเคใช้ได้เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับทีนี้ถ้าเราจะพิมพ์บรรทัดถัดมาอย่างนี้สูตรมันไม่วิ่งตามนะครับวิธีแก้นะครับผมขยับอันนี้มานิดนึงเราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยนะฮะให้เป็น format ของ table นะครับโดยกด Ctrl T แล้วก็กด Enter ทีนี้เราจะพิมพ์คอลัมน์ถัดไปได้แล้วนะฮะผมกด Enter นี่สูตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกอะไรก็ได้แล้วก็สมมุติว่ามีอีกรายการหนึ่งผมเลือกเป็นแท็บเล็ตนะครับใช้งานได้เรียบร้อยแล้วเรามาลองเทสนะฮะเพิ่มข้อมูลกันผมกลับมาที่ Table นะฮะที่เราเก็บข้อมูลไว้แล้วก็ผมเพิ่มข้อมูลไปอีกบรรทัดหนึ่งเป็น border ทั้ง2คอลัมน์นะฮะแล้วก็ลอง refresh ข้อมูลใน Query กดขวา refresh ข้อมูลมาแล้ว border ตรงนี้แล้วก็ผมเช็ค drop down list นะครับผมไปดูที่ผมเลือกเป็น beverage แล้วก็ order มาเรียบร้อยแล้วนะฮะข้อมูลถูกต้องนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ให้นิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ